สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดียจะมาเล่าให้ฟังก็คืออาจจะไม่คุ้นเพราะว่าเราใส่แว่นใช่ไหมอาจจะไม่เคยเห็นคือตอนนี้เดียกำลังเตรียมตาอยู่นะคะกำลังจะไปทำเลสิกซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะเดียอยากทำเลสิกมานานมากๆแล้วนะคะเพราะว่าเราเป็นคนสายตาสั้นมากสั้น950ช็อกกันดิเพราะปกติเดียจะใส่คอนแทคเลนส์แล้วเดียเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์มาตั้งแต่ม.4 ตอนนี้อายุ32นะคะใส่มานานมากแบบนับไม่ได้แล้วว่ากี่ปีอะแล้วคือมันไม่สะดวกในการใช้ชีวิตแบบมากๆนะคะเพราะแว่นเดียมันจะหนามากเนี่ยเห็นปะว่าตา มันจะดูเหมือนแบบซูมออกอะตามันจะเล็กกว่าปกติใช่ป่ะทุกคนแต่ว่าเวลาเราใส่คอนแทคเลนส์มันก็จะดูเป็นคนปกติทั่วไปซึ่งในชีวิตประจำวันอะเราจะใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วและทีเนี้ยคือด้วยพออายุมากขึ้นอะตามันก็เริ่มแห้งขึ้นหรือว่าตอนแบบเดินทางอะคือมันลำบากมากตอนที่ขึ้นเครื่องบินโดยเฉพาะต้องบินไกลๆใช่ปะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่แว่นแล้วทริปล่าสุดที่ไปอะคือตาแห้งมากถึงขั้นแบบเราเหมือนแบบพอน้ำตาไหลคือแสบตาแบบเป็นขั้นนั้นเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าได้เวลาทำสักทีอะไรเงี้ยก็เลยไปติดต่อที่ TRSC นะคะที่เดียดูไว้เนี่ยจะเป็นอันที่เรียกว่า Relax Smile นะคะซึ่งเขาจะมีหลายแบบมากมี Relax Smile Pro มี Relax Smile มี Femto LASIK หลายอย่างอะไรเงี้ยซึ่งอันที่เดียเลือกอะค่ะก็คือเป็นเลเซอร์ไร้ใบมีดแล้วก็ทำค่อนข้างเร็วเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยมันประมาณ 25-30 วินาทีก็คือเสร็จแล้วในการผ่าตัดนะคะแต่ว่าเหมือนที่จริงเราไม่ต้องใช้เวลาทั้งวันคือเนี่ยนัดที่จะต้องไปต้องไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ต้องไปแบบหยอดยาขยายม่านตาเพื่อตรวจสภาพตาก่อนว่าเราทำได้ไหมถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวก็คือนัดผ่าตอนเย็นเลยคือแบบทุกอย่าง ทุกอย่าง productive นะคะสามารถจบไปในวันเดียวถ้ามันออกมาตามที่เราตั้งใจไว้นะก็คือจะเสร็จภายในวันนั้นแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงที่คุณหมอให้เราเตรียมตาเพราะว่าเราใส่ contact lens มาตลอดนะคะก่อนที่จะไปตรวจเนี่ยก็ต้องพักตาซึ่งเราเป็นคนที่ใส่ soft lens ก็คือจะต้องพักตาอย่างน้อย3วันแต่นี้เดียก็เลยเผื่อไว้เป็น5วันอะไรเงี้ยก็คือต้องใส่แว่นแล้วก็อยู่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็หยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆนะคะน้ำตาเทียมที่ใช้ก็ต้องเป็นน้ำตาเทียมที่เป็นแบบวันเดียวนึกออกปะที่มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นซิงเกิลโดสเยอะๆก็ใช้เป็นแบบนั้นแล้วก็นั่นแหละค่ะก็คือค่อนข้างถามว่าตื่นเต้นไหมก็เอาจริงไม่ค่อยนะแต่รู้สึกว่าอยากทำแล้วว่าอยากให้มันแบบอยากให้มันอยากมีตาปกติแบบคนอื่นบ้างนะคะแต่ว่าถ้าคุณหมอไม่อนุมัติมันก็จะมีหลายปัจจัยเช่นแบบตาเราแห้งเกินกระจกตาเราบางอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นมันจะต้องไปทำอีกแบบหนึ่งซึ่งเราไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะว่า1มันดูน่ากลัวกว่า2มันแพงกว่าก็หวังว่ามันจะออกมาดีนะคะอาจจะได้มีตาใหม่ ให้โลกสดใสจะมาเล่าให้ฟังละกันว่าเป็นยังไงอะค่ะไปเลย2,000 years laterโอเคทุกคนวันนี้เดียจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือมีข้อสรุปว่าเดียไม่สามารถทำ Relax ได้นะคะช็อกมากก็คือวันที่เดียไปตรวจตาคือเดียก็เตรียมแบบว่าไม่ใส่คอนแทคเลนส์ไปประมาณ6วันนะคะแล้วก็ไปตรวจตาซึ่งตอนแรกที่เราไปตรวจมันคือตรวจเพื่อทำ Relax นะคะก็คือจะราคา 3,500 เดียก็ไปตรวจพอตรวจออกมาปุ๊บคือเขาบอกว่ากระจกตาเราแบบหนาโอเคเลยนะแต่ว่าสายตาเราสั้นมากคือสายตาเดียข้างเนี้ยสั้น925เอียง75ข้างเนี้ยสั้น1,025เอียงอีก100คือมันเยอะมากทุกคนแล้วเวลาเขาคิดเขาจะเอาสายตาบวกกับความเอียงใช่ปะมันคือจะเป็นแบบ1,100 1,200บวกซึ่งคุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าเราทำ Relax มันจะแบบไม่ตอบโจทย์เพราะว่า1ถึงทำไปกระจกตาเนื้อเราแบบหนาใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีทางได้สายตาแบบค่าสายตาเท่ากับ0อาจจะเหลือแบบ300อะไรเงี้ยซึ่งเดียก็ต้องใส่แว่นอยู่ดีซึ่งมันก็ไม่มีเหตุผลที่ทำไมเราต้องจะไปแบบทำลายพื้นผิวกระจกตาเราโดยใช่เหตุนึกออกปะคะทีนี้ฉันก็แบบน่าเสียเลยแต่คือก็แอบคาดการไว้นิดนึงแล้วแหละว่ามันน่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้เพราะว่าเราสายตาสั้นมากแต่คือก็ไปตรวจเพราะว่าแบบเผื่อมีลุ้นอะไรเงี้ยแล้วคุณหมอเขาก็บอกว่าแต่ว่ามีทางเดียวที่จะแก้ได้ก็คือทำ ICL ก็คือที่เดียตอนแรกเดียกลัวที่แบบต้องใส่เลนส์เทียมเข้าไปซึ่ง
ตอนนั้นก็ลุ้นอีกว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าตอนตรวจเบื้องต้นอะเหมือน ICL อะมันคือพูดง่ายๆมันคือเหมือนการเราเอา contact lens ถาวรอะใส่เข้าไปในลูกตาเราคือตามันจะมีแบบหลายเลเยอร์ใช่ไหมคะมันจะมีกระจกตาซึ่งถ้าทำรีเล็กซ์เขาก็จะยุ่งอยู่กับกระจกตาพื้นผิวเนี่ยพื้นผิวแรกแต่ว่าการใส่ ICL มันจะอยู่ข้างหลังกระจกตาอีกทีมันจะอยู่หลังม่านตาค่ะแล้วก็อยู่หน้าเลนส์แก้วตาซึ่งเป็นเลนส์ธรรมชาติของเราที่แบบเวลาคนแก่เขาเป็นต้อมันคือเลนส์อันนั้นแล้วมันจะมีช่องตรงกลางอ่ะที่แบบเขาจะใส่ไอเลนส์เทียม ICL เนี่ยเข้าไปซึ่งเราอ่ะต้องมีพื้นที่ประมาณหนึ่งแล้วทีเนี้ยตอนเขาตรวจเบื้องต้นอ่ะคือเขาบอกว่าคือเขาไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่าเราอะพื้นที่พอหรือเปล่าเพราะว่ามันเฉียดฉิวมากอะไรเงี้ยเดียต้องไปตรวจอีกแบบหนึ่งที่เป็นการตรวจแบบเพื่อทำ ICL เพราะเขาจะเช็คไอช่องว่างตัวเนี้ยว่าเราผ่านเกณฑ์ไหมทีนี้ก็เลยต้องเพิ่มเงินอีก 1,000 เป็น 4,500 แล้วตอนนั้นเดียก็เลยแบบไหนๆก็มาแล้วก็ตรวจไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำตัวยังไงถ้าเราแบบทำมันนั้นไม่ได้ก็คือเราก็ต้องใส่ตาสั้นไปตลอดชีวิตก็คือใส่แว่นใส่คอนแทคเลนส์ตลอดชีวิตอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือทางเดียวแล้วแบบตอนนั้นก็คือเซ็งแต่ก็ทำใจแล้วแบบความยุ่งยากที่ตามมันจะอธิบายให้ฟังคือ ICL อ่ะมันค่าใช้จ่ายมันสูงกว่า Relax ประมาณ1เท่าคือ Relax เท่าที่เดียดูคุยกับ TRAC มามันจะอยู่ที่ประมาณ 97,000 ใช่ไหมคะคือยังไม่รวมค่าตรวจค่าอะไรนะแต่ว่า ICL เนี่ยมันอยู่ข้างละแบบเขาให้โปรโมชั่นอะไรแล้วนะตอนนั้นที่เดียไปปรึกษาข้างละ 99,000 ซึ่งก็คือ2ข้างอะเกือบ 200,000อันนี้คือหนึ่งจุดแล้วนะที่แบบว่าช็อกอันที่2ก็คือ ICL อะมันผ่าตัดใช้เวลาสิริรวม3 วันคือ Relax ที่เดียเล่าไปมันใช้เวลาแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงแล้วตอนผ่าตัดแค่ประมาณ30 วิใช่ปะแต่ ICL มันคือคุณหมอเขาจะทำได้วันละข้างเท่านั้นเพราะว่าเขาจะต้องเขาเรียกว่าอะไรลองผ่าตัดดูแล้วให้เรากลับบ้านไปแล้ววันต่อมาเปิดเช็คอีกทีว่าโอเคที่ทำไปผ่าตัดมันเรียบร้อยไหมเลนส์มันแบบพอดีกับตาเราไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่สามารถทำ2 ข้างในวันเดียวได้อันนี้ก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งถ้าทำจริงๆก็คือสมมติทำวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์ทำข้างขวากลับบ้านไปวันอังคารมาเปิดตาขวาเช็คว่าผ่านไหมถ้าผ่านถึงจะทำข้างซ้ายแล้วก็กลับบ้านไปวันพุธมาอีกวันเช็ค2 ตาเป็นแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่สามารถทำได้เลยคือที่จริงเดียไปเพื่อที่แบบเตรียมใจไว้แล้วว่าจะไปทำรีเล็กซ์ใช่ปะแต่ ICL เขาต้องสั่งเลนส์จากต่างประเทศคือเป็นเลนส์จากสวิตเซอร์แลนด์ทีนี้มันต้องใช้เวลารอประมาณ 1-3 เดือนซึ่งวันผ่าตัดฉันก็ต้องเลื่อนไปอีกอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเดียก็แบบคิดหนักแหละก็แบบโอเคทำก็ได้วะอะไรเงี้ยไหนๆก็แบบเตรียมใจมาแล้วก็ทำไปเถอะแบบเพราะสุดท้ายคือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่สายตาสั้นมากๆใช่ปะแล้วมันไม่สะดวกคือพอใส่คอนแทคเลนส์นานๆมันก็ตาแห้งใดๆด้วยใช่ไหมคะแล้วเราอยู่จุดที่แบบคือเอาจริงๆใครเจอเดียทุกคนจะบอกว่ามึงไปทำเหอะนึกออกปะเพราะว่ามันสั้นมากทุกคนทีนี้เราก็เลยโอเคเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำ ICL ทีนี้ขั้นตอนความป่วงความแบบวุ่นวายของ ICL คือมันไม่ได้ทำได้เลยมันมีการตรวจอะไรมากมายอีกอันที่เดียบอกว่า 4,500 ค่ะคือเขาตรวจชั้นตาเดียด้วยเขาเรียกว่า Wumax ประมาณเนี้ยคือเหมือนตอนแรกเราก็กลัวแต่ที่จริงมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นคือเขาก็จะหยอดยาชาคือกระบวนการที่ตรวจทั้งหมดไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆว่าเราไปวัดสายตาตามร้านแว่นนะคะคือเหมือนจะเป็นเครื่องแบบเหมือนเป็นดันคือเราก็แค่มองแสงมองสีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันที่ Wumax ก็คือแบบแอบน่ากลัวนิดหน่อยตอนแรกคือเหมือนเขาก็จะให้เรานอนใช่ปะแล้วเขาจะหยอดยาชาแล้วเขาก็จะมีเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นกระบอกถ้วยอะไรสักอย่างแหกตาเราคือมันไม่รู้สึกหรอกไม่เจ็บแต่ว่าเหมือนแบบมันทำให้ตาเราถ่างเพื่อเราจะได้ไม่ต้องแบบกระพริบตาใช่ปะแล้วเขาก็จะใส่น้ำเกลือแบบน้ำเยอะมากแล้วเขาก็จะมีเครื่องอะไรไม่รู้หย่อนลงมาแล้วเขาก็ตรวจเป็นการอัลตราซาวด์ดูชั้นตาชั้นเนี้ยที่ได้เล่าให้ฟังว่ามันหนาพอไหมตอนแรกเราก็แบบเกรงไปหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือไม่รู้สึกอะไรอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครสนใจจะทำใช่ปะโอเคผ่านไปคือการตรวจอะไรผ่านหมดแล้วทีนี้เพิ่งมารู้ว่าต้องมีการตรวจสุขภาพด้วยแกก็คือตอนแรกที่คุณหมอแจ้งมามันต้องมีการตรวจ HIV ซึ่งเป็นการตรวจเลือดว่าเราเป็น HIV มีเชื้อ HIV ไหมเพราะว่าเขาจะได้จัดเตรียมวิธีการรักษาที่มันถูกต้องนะคะเพราะว่าถ้าบางคนมีเชื้อ HIV เนี่ยเขาต้องใช้อุปกรณ์หรือล้างอะไรเดียไม่แน่ใจแต่ว่า
มันต้องตรวจทีนี้เดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวรู้แค่ว่าต้องมีการตรวจ HIV ซึ่งถ้าเราไม่ไปตรวจจากโรงพยาบาลอื่นเรามาตรวจที่ TRSC ได้เลยมีค่าบริการประมาณ500ทีนี้ตอนนั้นวันที่เดี๋ยวไปปรึกษาคือวันจันทร์นู่นนี่นั่นพอรู้ตัวแล้วว่าฉันต้องทำ ICL วันอังคารเขาบอกว่าให้เราไปตรวจสุขภาพเพิ่ม5อย่างซึ่งเขาก็ลิสต์มาให้เดียเพื่อที่จะวันพุธเรามาเช็คสายตาอีกรอบแล้วเราก็จะมัดจำเลน120,000เฮ้ยแล้วเราก็แบบว่าแค่ต้องตรวจสุขภาพด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่เขาให้ไปตรวจคือมี vital sign คือเป็นอันนี้คือเป็นปกติแค่แบบความดันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่จริงเอาจริงๆไอ้อันเนี้ยมันก็ต้องตรวจใหม่อยู่ดีวันที่เราต้องผ่าตัดนึกออกปะคะเดียก็แอบไม่เก็ตนิดนึงว่าทำไมให้ตรวจแต่ว่าช่างมันไหนๆให้ตรวจก็ตรวจนั่นแหละเขาก็ส่งแบบเป็นคล้ายๆเป็นจดหมายมาให้เราไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลอื่นเขาแบบกรอกรายละเอียดแล้วก็เซ็นเหมือนยืนยันว่าเราปกติดีอะไรเงี้ยอันแรกมี vital sign อันที่2 HIV ซึ่งเป็นการตรวจเลือดนะคะอันที่3เป็นการตรวจเกล็ดเลือดว่าแบบเกล็ดเลือดเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเราอะไรโลหิตจางหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันที่4คือตรวจน้ำตาลตรวจเบาหวานอันที่5คือตรวจคลื่นหัวใจที่ตรวจไฟฟ้าคลื่นหัวใจแกก็บอกว่าต้องตรวจด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยคือโรงพยาบาลที่เราไปตรวจก็ยังทักเลยว่าเดี๋ยวนี้ทำแบบผ่าตัดตาต้องตรวจขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบหนูก็ไม่รู้ค่ะเขาให้ตรวจก็ตรวจไปอะไรเงี้ยก็เสียไปประมาณเกือบ4,000อันแรกที่ตรวจก็4,500แล้วใช่ปะที่เป็นตรวจว่าทำ ICL ได้ไหมอันนี้ไปตรวจสุขภาพก็ประมาณ4,000เสร็จแล้วกลับมาวันพุธมา ICL มา TRSC อีกรอบก็เขาก็ตรวจค่าสายตาแล้วคุณหมอเขาทักเดียวว่าเราเป็นคนสายตาสั้นมากแล้วทีเนี้ยเหมือนเส้นประสาทตาเรามันเซนซิทีฟหรือเปล่าอะไรไม่รู้ก็ให้ฉันตรวจอีกซึ่งแบบโอเคค่ะ เราก็ต้องโดนอันนั้นอีกอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวต้องมาตรวจอีกรอบในอาทิตย์หน้านะคะก็จะต้องเสียเงินอีกก็คือแค่ค่าตรวจประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วก็ค่าผ่าตัดอีกประมาณ200,000ซึ่งแพงมากแกเราก็วุ่นวายมากแต่ก็อันเนี้ยบ่นให้ฟังเพราะว่าแบบคือถามว่าเซ็งไหมมันก็นิดหน่อยแต่ว่ามันเหมือนแบบมันเตรียมใจว่ามันอยากทำแล้วมันอยากให้มันจบไปอะไรเงี้ยคือเราก็อยากเป็นคนสายตาปกติเนาะโอเคก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่ายังไงอะไรยังไงซึ่งตอนนี้เดียก็ชำระมัดจำอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการสั่งเลนแล้วก็รอซึ่งไม่รู้จะ3 เดือนหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันประมาณ1 เดือนครึ่งก็น่าจะมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนสายตาสั้นมากๆมันก็อาจจะแบบใช้เวลานิดนึงเลนส์มันจะคล้ายๆแบบเป็นนิ่มๆอะค่ะคุณหมอเขาบอกว่ามันเป็นส่วนผสมของคอลลาเจนซึ่งแบบที่เนี่ยเขาใช้เกรดของสวิตเซอร์แลนด์หรืออเมริกาเดี๋ยวไม่แน่ใจแต่ว่านำเข้าโดยสวิตเซอร์แลนด์ทีเนี้ยมันจะมีเลนส์ ICL บางยี่ห้อซึ่งผลิตจากอินเดียแล้วไม่แน่ใจว่ามันแบบเหมือนโรงพยาบาลไหนใช้บ้างอย่างเงี้ยแต่คุณหมอก็บอกว่าแบบนั้นมันจะแข็งกว่าแล้วเขาไม่แนะนำซึ่งที่เนี่ยเขาใช้แต่เกรดนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคก็ตกลงปรงใจตอนนี้ก็คือแค่รอคอยเวลาที่จะไปผ่าตัดนะคะน่าจะอีกประมาณ1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเหตุการณ์เป็นยังไงต่องั้นเดี๋ยวมาอัปเดตกันรอบหน้านะคะช่วงนั้นก็คือเดียก็เข้าออก TRSC เป็นว่าเล่นเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยเพราะว่าเขาห้ามถ่ายเนาะแล้วก็กระบวนการผ่าตัดก็คือผ่านไปได้ด้วยดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วก็นี่เป็นสภาพของเดียที่ผ่านการผ่าตัดมาค่ะเป็นแบบนี้โอเคทุกคนวันนี้เดียก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเดี๋ยววางกล้องก่อนโอเคก็คือตอนนี้เป็นวันที่3นับเป็นวันที่3หลังจากที่เปิดตา2 ข้างนะคะก็คือทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเจ้าสิ่งนี้ก็คือได้มาอยู่ในลูกตาของฉันแล้ว มันจะเป็นเลนเทียมนะคะตาซ้ายกับขวาแล้วเขาก็ให้เป็นแบบของที่ระลึกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ดูว่าของจริงนะไม่ได้เป็นเลนอินเดียนะอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณหมอตอนแรกเขาเคยพูดว่าบางที่เขาก็ใช้เลนอินเดียแล้วมันจะแข็งกว่าใดๆเขาก็เลยเอานี้มาแล้วคือจะมาเล่าให้ฟังว่าการผ่าตัดเป็นยังไงบ้างนะคะก็เบื้องต้นรับลื่นดีตอนแรกเนี่ยก่อนจะเตรียมตัวผ่าตัด1 อาทิตย์เขาก็จะมีข้อห้ามมากมายเช่นแบบห้ามทานกระเทียมห้ามทานขิงแล้วก็วิตามินอีแปะก๊วยอะไรเงี้ยคือส่วนมากมันจะแบบเกี่ยวกับความดันทั้งสิ้นเพราะว่าเขากลัวเราความดันในลูกตาเยอะอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ก็ไปผ่าแล้ว ICL คือ
มันต้องทำวันละข้างแล้วหมอเนี่ยก็คือนัดจันทร์อังคารพุธก็คือวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผ่าตาขวาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็แปะ เป็นแบบ eye patch ใหญ่มากใช่ไหมแล้วก็กลับบ้านแล้วคือแต่ละรอบเนี่ยในการผ่าตัดจะใช้เวลาอยู่ที่โรงพยาบาลอะประมาณ 5-6 ชั่วโมงซึ่งนานมากแต่เวลาผ่าจริงๆอะเขาผ่าแป๊บเดียวทุกคนมันประมาณแบบ10 นาทีก็เสร็จแล้วแต่ว่ามันช้าตรงที่ว่าเราต้องไปนอนหยอดเขาเรียกอะไรเหมือนจะมียาแบบยาชายาปฏิชีวนะยาช่วยลดการแบบเหมือนเลือดออกในตาอะไรอย่างเงี้ยคือหยอดเยอะมากหยอดเป็นชั่วโมงแล้วก็รออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีให้ทานยาแบบแก้เครียดยาผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ด้วยก็คือก็จะรู้สึกแบบอื่นๆง่วงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบรอจนยมแล้วอ๋ออันนี้คือแว่นแบบไม่ต้องตกใจมันคือแว่นสงกรานต์ที่คุณหมอให้มานะคะขอดีกว่าปะวะก็คือนั่นแหละ ใส่พูดตั้งนานก็คือกลับมาที่การผ่าตัดตาแรกผ่าวันจันทร์เสร็จแล้วกลับบ้านแล้วก็ต้องรอคือวันแรกเดียง่วงมากเว้ยแล้วเขาให้ทานยานอนหลับแล้วยานอนหลับคือกินแค่ครึ่งเม็ดแต่เดียหลับตั้งแต่1 ทุ่มถึงแบบ10 โมงเช้าอีกวันคือหลับแบบตุยนั่นแหละแล้วก็วันนั้นก็จะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงเพราะว่าตาเนี่ยปิดใช่ไหมคะเราตาเนี้ยเดียสั้นประมาณ1,000ก็คือเดียก็มองอะไรไม่เห็นเลยจะต้องแบบให้คุณแม่จูงแล้วก็ไปนู่นไปนี่แบบคือตรงกับบ้านนั่นแหละแล้วก็ทำอะไรเองแต่อยู่ในบ้านเราก็ชินไงว่าอะไรอยู่ตรงไหนใช่ปะเสร็จแล้วก็วันต่อมาวันที่2เราก็ไปผ่าข้างซ้ายโปรเซสเหมือนเดิมคือเขาจะเปิดตาขวาเราก่อนวินาทีที่เปิดก็คือแบบแม่งชัดมากคือชัดแบบมากแต่ว่าเราจะเห็นแบบถ้าเรามองดวงไฟอะไรเงี้ยเราจะเห็นเป็นแบบวงกลมเป็นเหมือนแสงวงกลมคือคุณหมอเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติมันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าขอบเลนส์ที่อยู่ในลูกตาเรานะคะก็ต้องใช้เวลาปรับตัวประมาณเดือนนึงทีนี้ก็ผ่าตาซ้ายเสร็จแล้ววันสุดท้ายก็ไปเปิดตาซ้ายทีนี้เจ็บไหมนี่คือคำถามที่ได้รับมากที่สุดไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเขาใส่หยอดยาชาตลอดแล้วก็สิ่งที่เดียเห็นคือภาพที่เห็นหนึ่งเรามองไม่ชัดอยู่แล้วใช่ปะเราก็จะเห็นเป็นแบบคลุมเครืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนผ่าจริงๆคือเขาก็จะปิดแบบคล้ายๆเหมือนคุมโปงเราแล้วโผล่มาตาที่จะผ่าใช่ปะแล้วสิ่งที่เดียเห็นมันจะมีแค่แสงเป็นแสง3 ดวงคุณหมอเขาก็บอกว่าให้มองแสงอันเนี้ยแล้วเขาก็เริ่มการแบบจัดการคือวิธีการที่เล่าให้ฟังเคยเล่าแล้วเนาะก็จะน่ากลัวนิดคือฟังดูน่ากลัวเขาจะเหมือนคล้ายๆว่าเปิดแผลเล็กๆข้างๆตาดำเราให้มันประมาณแบบไม่กี่มิลนะคะแล้วเขาก็จะใช้วัสดุที่เหมือนเป็นแท่งคล้ายๆปลายปากกาแต่ว่าในนั้นมันมีเลนส์ที่เราจะใส่อยู่เขาก็จะยิงเข้าไปและอันเนี้ยมันก็จะเข้าไปในลูกตาเราข้างในซึ่งมันจะอยู่แบบชั้นข้างในเป็นช่องว่างอยู่หน้าเลนส์แก้วตาธรรมชาติอีกทีนึงคือพอมันเข้าไปปุ๊บคุณหมอเขาก็จะใช้อะไรก็ไม่รู้ในการปรับเหมือนปรับให้มันตรงตำแหน่งซึ่งณตอนนั้นคือเราจะรู้สึกหน่วงตาคำว่าหน่วงตาไม่ได้เจ็บแต่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรขยับคือนั่นคือสิ่งเดียวที่เดียรู้สึกนะเว้ยแต่ว่าไม่เจ็บเลยแล้วก็ไอตอนก่อนที่เขายิงเข้าไปเขาจะเหมือนแบบฉีดเจลอะไรไม่รู้เว้ยเป็นแบบสีดำคือตาเราแม่งดำเหมือนคนตาบอดแล้วตอนนั้นก็แบบช็อกนิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะค่อยๆหายไปเราก็จะค่อยๆมองเห็นไอแสง3 ดวงนั้นก็มองอยู่อย่างนั้นแล้วก็เสร็จแค่นั้นเลยง่ายมากและทีเนี้ยสิ่งที่ดูแลหลังการผ่าตัดเนี่ยเดียต้องห้ามโดนน้ำ2 อาทิตย์ก็คือห้ามล้างหน้าเลยใช้ได้แค่น้ำเกลือในการแบบเช็ดเขาก็จะสอนวิธีแบบเช็ดตาเช็ดแบบบริเวณตาแล้วก็หน้าใช่ป่ะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรมียาหยอดยาทานอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลแผลกันไปแต่ว่าช่วง2 อาทิตย์แรกก็ให้ระวังนิดนึงก็คือยังทำอะไรมากไม่ได้แล้วพอเปิดตา2 ข้างแล้วเราคือเหมือนโลกใหม่จริงแล้วแต่ก็แบบคือเหมือนมันยังมีความที่เรายังสู้แสงจ้าไม่ได้แล้วก็มันจะแบบยังเห็นเป็นวงอยู่ซึ่งเขาบอกว่ามันจะหายไปเองเดือนหนึ่งวิธีแก้ก็คือถ้าเราเห็นแสงกลมๆค่ะเราต้องมองแบบเลี่ยงไปทางอื่นอะไรแบบนี้แล้วก็นั่นแหละมีแค่นี้เลยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักฝืนนะคะก็ work from home ตาก็จะรู้สึกแบบวัน2 วันแรกมันจะรู้สึกตาปนๆเว้ยคือเหมือนคงบวมเพราะว่าเวลาเราเช็ดตาเรายังรู้สึกเหมือนช้ำในนิดๆแต่เรามองไม่เห็นว่ามันมีเลือดหรืออะไรนึกออกปะคือตาเราก็ดูปกติแล้วเดี๋ยวจะใช้วิธีแบบ
ใส่แว่นกันแดดเอานะคะแล้วก็อยู่ในบ้านคุณหมอก็ให้อีแว่นเนี่ยอีแว่นสงกรานต์นั่นเนี่ยใส่เว้ยก็คือเหมือนแบบคือถ้าเราไปกินข้าวแบบว่าเขาไม่อยากให้ควันหรือว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบมันกระเด็นเข้าตาเดี๋ยวก็จะแบบใส่อันเนี้ยเฉพาะเวลาแบบเล่นกับแมวหรือว่ากินข้าวอะไรเงี้ยแต่คืออยู่ในบ้านเดี๋ยวก็ไม่ได้ใส่แล้วก็ห้ามแต่งหน้าผมก็ห้ามสระเองคือต้องไปสระผมที่ร้านทำผมเท่านั้นก็จะแบบวุ่นวายนิดนึงแล้วก็รอไปเช็คอัพกับคุณหมอนะคะก็หลังผ่าเนี่ยเขาจะมีนัด1 วัน1 อาทิตย์1 เดือน3 เดือนแล้วก็1 ปีคือเขาก็จะมาดูแผลเราแต่ว่าโอเคตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีก็หวังว่าจะได้ใช้ชีวิตด้วยตาใหม่แย่เร็วๆแบบไม่ต้องกังวลอะไรอะไรเงี้ยยาหยอดมันก็จะมียาที่ต้องหยอด4 เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแล้วก็มีน้ำตาเทียมนี่คือหยอดได้ตลอดถ้าเรารู้สึกไม่สบายตานะคะแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นยาเป็นออยล์เมนต์เป็นเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนที่ทารอยสักอะแต่ว่ามันเขาให้ทาแบบข้างในเขาเรียกว่าอะไรวะช่องคือถ้าเราแหกตาล่างมันจะมีช่องนิดนึงเราก็ใส่แบบนั้นทาก่อนนอนแล้วก็มียาแก้อักเสบต้องกิน1 อาทิตย์คือมีแค่นี้เลยส่วนตัวเราก็รู้สึกว่ามันเป็นออปชันที่ดีนะเพราะตอนแรกอะเดียอยากทำรีเล็กซ์มันก็คืออธิบายว่ารีเล็กซ์คือการที่เลเซอร์ตัดแต่งกระจกตาคือชั้นนอกของเราแล้วกระจกตาคนเรามันจะมีความหนาไม่เท่ากันซึ่งบางคนอะถ้ามันบางเขาก็จะทำไม่ได้อย่างของเดียกระจกตาหนาแต่สายตาสั้นมากคือทำไปก็ไม่เป็นศูนย์นะคะหมอก็เลยไม่ทำให้ทีเนี้ยพอเราทำ ICL อ่ะมันก็เหมือนเราเอาเลนส์แบบเหมือนใส่คอนแทคเลนส์ถาวรมันอยู่ข้างในทีนี้ในอนาคตสมมติเราแก่ไปอายุ60เราเป็นต้ออย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเลนส์เนี้ยกับเลนส์แก้วตาจริงที่เป็นต้อเป็นมัวๆออกแล้วเขาก็จะใส่เลนส์ใหม่เข้าไปซึ่ง ICL ข้อดีมันคือใส่ถอดได้ในอนาคตนะคะก็จะมีแผนในอนาคตแหละหรือถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปแล้วเดียเกิดแบบสายตาสั้นขึ้นมาอีกซึ่งเขาก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมมันก็มีสิทธิ์เราก็สมมติมันไม่เยอะอะเราก็สามารถทำรีเล็กได้ตรงกระจกตาอย่างเงี้ยค่ะคือเพราะว่าเรามีออปชันเหลือเนาะกระจกตาเรายังไม่ได้โดนทำลายอะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำรีเล็กได้ในขณะที่เรามี ICL อยู่ข้างในอะไรเงี้ยซึ่งเดียรู้สึกว่ามันแพงกว่ามันยุ่งยากกว่าจริงๆแต่ว่ามันก็เวิร์กอะเป็นส่วนตัวคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะแล้วก็ค่อนข้างประทับใจเพราะเดียทำที่ TRSC ซึ่งเขาดูแลดีมากไม่ได้สปอนนะคือดีจริงๆแบบมันราคาสูงจริงๆแหละเท่าที่เสิร์ชมาคือเดียรู้สึกว่าที่เนี่ยแพงสุดแล้วสำหรับที่กว่าที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาดูแลดีแล้วก็มีที่ปรึกษาคอยแบบเหมือนไลน์ถามตอบกันตลอดอะไรเงี้ยเราสงสัยอะไรเขาก็คือแบบสแตนบาย24 ชั่วโมงแต่เราก็จะไม่ไลน์หาเขา24 ชั่วโมงนะแต่ว่าเขาดูแลค่อนข้างดีทุกคนเลยแบบพี่ๆพนักงานพี่ๆพยาบาลแล้วก็คุณหมอลืมบอกชื่อคุณหมอเราทำกับคุณหมอชื่อสุการดานะคะเก่งมากแล้วก็ใจดีแล้วเวลาเราทำอยู่เขาก็จะชวนเราคุยให้มันผ่อนคลายอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวมาอัปเดตกันทุกคนบ๊ายบายโอเคทุกคนวันนี้นะคะก็ครบ7 วันแล้วที่เดียเปิดตานะคะก็เลยมีนัดกับคุณหมอเพราะว่าเขาจะตรวจว่าโอเคแผลเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็เลยขับรถเองครั้งแรกในรอบ7 วันซึ่งก็คิดว่าทำได้ดีแต่ว่าต้องใส่แว่นตลอดเพราะว่าแสงมันจะจ้านะคะแล้วก็ช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาคือเดียมีอาการแบบแสบตาง่ายมากแต่ว่าไม่ได้เป็นตลอดเวลาเว้ยคือมันจะเป็นแบบบางช่วงอะไรเงี้ยเช่นแบบเราเพ่งคอมนานๆหรือว่าบางทีเราหยอดน้ำตาเทียมแล้วบางทีมันก็แสบตาคือใช้วิธีแบบเหมือนอาจจะไม่สะอาดเลยไม่รู้แต่คือเหมือนมันแสบฟีลลิ่งเหมือนแบบเหมือนเรากินข้าวแล้วพริกกระเด็นเข้าตาเป็นฟิลนั้นอะแล้วก็เหมือนแสบจนแบบอยากจะร้องไห้แล้วยิ่งร้องก็ยิ่งแสบเลยแค่นั้นเลยแต่ถามคุณหมอแล้วเขาบอกว่ามันเป็นปกติของอาการหลังผ่าตัดนะก็ไม่น่ามีเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่